สวัสดีครับผมมาสเตอร์อึ่งครับสถาบัน EWTC เดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มสร้าง Project Flutter พร้อมกับทำการทดสอบบน Emulator ของ Google และ Simulator ของ iOS เรามาเริ่มต้นกันครับสิ่งแรกมาสเตอร์จะทำการสร้างโฟลเดอร์เปล่าๆนะครับไว้ที่หน้า Home ของมาสเตอร์ก่อนมาสเตอร์ตั้งชื่อว่า My Workspace แล้วกันแล้วก็ทำการแตะออกอีกครับชื่อว่า Flutter Training ถ้าใครใช้ Windows คุณสามารถสร้างโฟลเดอร์ชื่อว่า Flutter Training ไว้ใน C เลยก็ง่ายดีใครใช้ Mac ให้ทำการสร้าง Flutter Training ออกมาจากโฮมของตัวเองขั้นตอนต่อไปครับให้คุณ cd เข้าไปในโฟลเดอร์นี้ถ้าคุณใช้ Windows ให้เปิด cmd ถ้าคุณใช้ Mac ให้เปิด Terminal และพิมพ์คำว่า cd ไว้ถึงช่องลาก Flutter Training เข้าไปอยู่ในนี้แล้วปล่อยมือคือมาสเตอร์ขี้เกียจพิมพ์ผ่านเยอะๆแบบเนี้ยแล้วก็ Enter ไปตอนนี้ CD พร้อมของคุณจะวิ่งเข้าไปอยู่ในโฟลเดอร์ที่คุณจะทำการสร้างโปรเจกต์เก็บไว้แล้วนั่นเองต่อไปให้ใช้คำสั่ง flutter flutter create ลบๆ org เว้นถึงช่องตรงนี้ให้ทำการใส่ reverse URL ของเว็บไซต์คุณมาสเตอร์จะใช้คำว่า com.android.tha ไทยง่ายๆแบบนี้ตรงนี้พยายามให้ควบคุมมันอยู่แค่2บล็อกนะครับ reverse URL ก็คือการเอา domain name มาทำการกลับเช่น google.com ก็เป็น com.google อะไรแบบนี้สิ่งนี้จะไปเป็น package name บน Android และจะไปเป็น ID bundle บน iOS พอมาสเตอร์เน้นสอนให้คุณสามารถเอาโค้ดโยนขึ้น Play Store ของ Google และ App Store ของ iOS ได้นั่นหมายความว่าคุณต้องทำการใส่ package name ตั้งแต่ตอนนี้เลยไปใส่ตอนหลังจะเหนื่อยมากเลยครับต่อไปลบ i Swift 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 ตรงนี้มีความหมายว่าบน Android เนี่ยยังไงนะครับจะเป็น Kotlin หรือเป็น Java ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่ามันใช้ภาษา Dart สามารถทำงานได้ง่ายๆแต่ถ้าเป็นบน iOS เนี่ยมันจะบอกว่าคุณต้องการใช้ภาษาไหนในการเขียนจะมี Objective-C กับ Swift มันจะเน้นที่ Swift เพราะว่าเราทำอะไรได้ง่ายกว่าเยอะเห็นนะครับถ้าเราไม่ต้องการเขียนลบ i Swift มันจะเป็น default เป็น Objective-C ครับต่อไปชื่อของโปรเจกต์มันจะตั้งชื่อว่าอึ่ง SSOP Shop INGPing MAWL หมอง่ายๆครับเดี๋ยวเราจะทำแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับเป็นแอปโชว์ของแล้วก็ซื้อขายของกันสามารถถ่ายรูปโยนรูปไปเก็บไว้บนไฟล์เบสได้และเอารูปที่ได้มาทำการโชว์ได้นะครับเหมือนแอปซื้อขายแบบ Lazada คล้ายๆอย่างนั้นนะครับตั้งชื่อง่ายๆว่าอึ่งช้อปปิ้งมอลล์สังเกตว่าการตั้งชื่ออย่ามีอักษรพิเศษอย่ามี underscore ไม่งั้นอาจจะเกิดการ error ได้ทุกอย่างต้องเป็นอักษรตัวเล็กทั้งหมดห้ามมีตัวใหญ่ถ้าทุกอย่างถูกต้องให้กด enter และรอครับตัว Flutter จะทำการ create project ให้เราแบบนี้เราจะสังเกตดูว่าจะมีโฟลเดอร์เกิดขึ้นชื่อว่าอึ่งช้อปปิ้งมอลล์อยู่ในโฟลเดอร์ Flutter Training ของเรานั่นเองเราจะเสร็จครับเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราได้เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคมาสเตอร์จะทำการปิดทั้งหมดและทีนี้มาสเตอร์จะเปิด VS Code ครับ
Master เปิด VS Code ขึ้นมาสิ่งแรกครับมันได้ไปที่ตัว Open Folder ไปที่โปรเจกต์ของเราครับ Flutter Training ก็จะเจออึ่ง Shopping Mall แบบนี้วิธีการวางตรงอึ่ง Shopping Mall นะครับไม่ต้องเข้าไปถึง Android หรือ iOS นะครับเอาแค่นี้พอถ้าเป็น Windows ก็เลือกแค่นี้แล้วกด Select ถ้าเป็น Mac ก็แค่เลือกนี้แล้วก็กด Open รอแป๊บนึงครับคุณจะได้โปรเจกต์ของ Flutter มาเรียบร้อยแล้วสังเกตดูว่าโครงสร้างของ Flutter จะมีการแบ่งโฟลเดอร์ของ Android iOS แล้วก็ lib ไว้อะไรเกี่ยวข้องกับ Android อยู่ในนี้อะไรเกี่ยวข้องกับ iOS อยู่ในนี้อะไรเกี่ยวข้องกับภาษา Dart อยู่ในโฟลเดอร์ชื่อว่า lib คุณทำการแตก lib ออกมาจะเจอไฟล์หนึ่งตัวชื่อว่า main.dart เคอร์เซอร์วางที่ main.dart นี่คือ source code ภาษา Dart ที่เราจะทำการมาลุยกันต่อไปภาษา Dart ต้องอยู่ในโฟลเดอร์ lib อย่างเดียวนะครับห้ามอยู่โฟลเดอร์ข้างนอกไม่งั้นจะบาปต่อไปมาสเตอร์จะทำการทดสอบดูก่อนว่าโค้ดที่เราทำการสร้างขึ้นมาตรงนี้มันสามารถรันงานได้จริงสิ่งแรกจะทำการทดสอบบน Emulator ของ Google เรายังไม่ได้สร้างใช่ไหมครับงั้นเราก็ไปสร้างกันโดยการไปเปิด Android Studio ครับเหมือนเดิมครับถ้าใครเปิดหน้าโปรเจกต์อยู่ให้ทำการไฟล์โค้ดโปรเจกต์ให้อยู่ที่หน้า Welcome แบบนี้ก่อนไปที่ Config AVD Manager นะครับถ้าใครสร้างตัวถ้าใครมีอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรมาดูวิธีการสร้างจากศูนย์นะครับมันจะทำการสร้าง Emulator สำหรับ Android ครับ Create Visual Device มันจะชอบพิกเซลธรรมดาเพราะว่าไม่เก่งจนเกินไปแล้วก็ไม่แย่จนเกินไปตัวอื่นเนี่ยจะโหลดช้ามากฉันเลือกพิกเซลธรรมดาเน็กไปครับระบบการครับมันจะอยู่ที่พายก็พอนะครับไม่ต้องเป็น Android Q ก็ได้ ถ้าของคุณยังไม่ดาวน์โหลดให้คลิกดาวน์โหลดตรงนี้มันทำการดาวน์โหลดลงมา ฉันเลือกพายเน็กไปครับ แล้วก็ Finish ครับ นั่งคอยครับ คุณจะได้เขาละแบบนี้ขั้นตอนต่อไปครับ ให้ทำการสตาร์ทโดยการกดสามเหลี่ยมรอครับ เดี๋ยวมือถือ Android จะทำการขึ้นมาแบบนี้ รอเขาบูตจนเสร็จแป๊บหนึ่งครับรอครับจนบูตจนเสร็จเย่เราก็จะได้มือถือ Android Pixel มาเรียบร้อยแล้วแบบนี้ง่ายๆนะครับพอบูตมาเสร็จปุ๊บมาสเตอร์จะทำการปิดพวกนี้ไม่ได้ใช้แล้วเปลืองแรงปิด Android Studio ด้วยไม่ได้ใช้แล้วนะครับต่อไปดูนะครับวิธีการรันง่ายมากครับให้คุณทำการไปที่ View Terminal วิธีการรันง่ายมากครับให้ใช้คำสั่ง flu หรือเป็น flutter run กด enter ครับครับแล้วก็จะได้โค้ดที่ทดสอบบน Emulator แบบนี้สังเกตดูว่าเขาจะขึ้นมาว่าตัวรันบนตัว Flutter เนี่ยจะเป็นแบบรันตลอดเวลานะครับถ้าคุณมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในนี้อย่างเช่นดูดีนะครับเราจะทำการเปลี่ยนคำพูดเห็นไหมครับ you have put เห็นไหมครับ master ทำการเปลี่ยนเป็น master input แล้วกันนะครับเสร็จแล้ว master ไม่ต้องการที่จะรันใหม่ถ้ารันใหม่เนี่ยเขาบอกว่าให้ทำการกด Q คือการออกจากรันแล้วคุณต้องทำการ master รันใหม่ไม่เสียเวลาคุ
คุณเฟซเพียงแค่ส่วนที่เป็นเขาเรียกว่า stateless เนี่ยให้กดคำว่า R ตัวเล็กลองดูครับเห็นไหมครับเมื่อกด R ตัวเล็กปุ๊บเนี่ยมันจะไปเฟซตรงด้านหน้าตรงนี้เลยถ้ากดคำว่า R ตัวใหญ่มันหมายถึงการเฟซทุกๆหน้านั่นเองเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปในบทเรียนก็ไปคุยกันอีกทีหนึ่งวิธีการหยุดครับให้กด Q เขาจะทำการหยุดรันนั่นเองนี่คือการรันบน emulator ของ Google นะครับทีนี้มันจะไปที่ iOS บ้างอันนี้ฝั่งของ Windows ไม่ต้องทำนะครับมันจะทำการปิดตัวนี้มันจะใช้ iOS วิธีการ iOS ที่จะง่ายมากครับให้ที่ไปที่ Terminal พิมพ์คำว่า open ลบ a c emulator ถ้าคุณลง Echo ไว้เนี่ยคุณสามารถใช้คำสั่ง open ลบ a simulator ได้เลยครับคุณก็จะได้นะครับของ iOS แบบนี้มันจะทำการเปิด iPhone ขึ้นมาเราไปบูตจนเสร็จครับในการทำงานเนี่ย Matter จะไม่เปิดครับนี่คือส่วนของ iOS ก็จะเหมือนกันเราแก้ไขได้ครับตัวนะครับสถาบันนะครับ EBCC ลองกดเล็กไปเหมือนเดิมครับเห็นไหมครับมันก็ขึ้นมาแบบนี้ให้คุณเห็นนั่นเองนะครับเวลาจะเลิกรันก็แค่กด Q ไว้คุณก็จะได้แบบนี้นะครับโอเคทุกคนน่าจะทำได้นะครับเดี๋ยวบทเรียนหน้าเราจะมาเริ่มเรียนการทำสเต็ปเล็กกันครับตอนนี้กล่าวคำว่าสวัสดี